สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน อาจารย์ขอต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนการนำเสนอข้อมูลผ่านแผนภาพด้วยโปรแกรม Tableau นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขอพาน้องๆมาทำความรู้จักกับคำว่าแผนภาพข้อมูลหรือ Data Visualization แผนภาพข้อมูลคือการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลให้ออกมาอยู่ในรูปแบบของภาพที่แสดงการจัดเรียงอย่างเป็นระบบและมองเห็นได้ด้วยตาค่ะ เช่นอะไรบ้าง เช่นรูปแบบของตาราง กราฟ แผนภูมิ แผนที่ เป็นต้นนะคะ สำหรับความสำคัญและประโยชน์ของการนำเสนอข้อมูลผ่านแผนภาพนะคะ จะทำให้น้องๆเห็นภาพรวมของข้อมูลและเข้าใจรายละเอียดในมุมมองต่างๆได้มากขึ้นค่ะ รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการนำเสนอข้อมูลให้มีความน่าสนใจมากขึ้น และจะนำไปสู่การเข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ตัวอย่างแผนภาพข้อมูลที่เราจะเรียนกันในคอร์สนี้นะคะ อาจารย์จะสอนน้องๆสร้างแผนภาพข้อมูลใน6รูปแบบ รูปแบบแรกนะคะ จะเป็นรูปแบบของแผนภาพลักษณะตาราง จะมี2ลักษณะนะคะ ตารางแบบแนวตั้ง แล้วก็ตารางแบบแนวนอน ถัดมานะคะ จะเป็นแผนภาพแบบแผนภูมิแท่ง จะมี3ลักษณะค่ะ แบบแนวตั้ง แนวนอน แล้วก็แผนภูมิแท่งที่ซ้อนทับกันค่ะ ถัดมาจะเป็นแผนภาพลักษณะกราฟเส้นนะคะ กราฟเส้นจะมี2ลักษณะ คือแบบเส้นเดียวนะคะ กับแบบหลายเส้นซ้อนทับกันค่ะ ถัดมาจะเป็นแผนภาพรูปแบบแผนภูมิวงกลมนะคะ แผนภูมิวงกลมจะมี2ลักษณะเช่นเดียวกัน คือวงกลมที่แบบไม่มีรู กับวงกลมที่แบบมีรู หรือที่เราเรียกว่าโดนัทชาร์ตค่ะ จากนั้นนะคะ อาจารย์จะสอนสร้างแผนภาพลักษณะของแผนที่ หรือที่เราเรียกว่าแผนที่เชิงภูมิศาสตร์ Choropleth Map นะคะ และสุดท้ายอาจารย์จะสอนน้องๆสร้างแผนภาพแบบกระจาย หรือ Scatter Plot ค่ะ เรามาเรียนแต่ละรูปแบบกันนะคะ สำหรับแผนภาพแรกนะคะที่เราจะมาทำความรู้จักกันคือแผนภาพตารางหรือ Table น้องๆจะได้ฝึกสร้างตารางทั้งแบบแนวตั้งและก็แนวนอน อย่างภาพด้านซ้ายมือนะคะ เป็นแผนภาพตารางแบบแนวตั้ง หรือที่เราเรียกว่า vertical table ตารางในลักษณะนี้นะคะจะมีหัวคอลัมน์อยู่บนแถวแรกด้านบนสุดของตาราง โดยเราจะใช้แสดงข้อมูลพื้นฐาน เมื่อเราต้องการดูค่าข้อมูลที่เป็นตัวเลขอย่างชัดเจน สำหรับตารางที่เป็นแนวนอนหรือที่เราเรียกว่า horizontal table ตารางลักษณะนี้จะโชว์ในด้านขวามือ น้องๆจะเห็นว่าหัวคอลัมน์อยู่ทั้งบนแถวแรกและก็คอลัมน์แรกของตารางนะคะ ซึ่งตารางนี้จะใช้เปรียบเทียบเพื่อที่จะจำแนกหรือดูข้อมูลในหลายมิติมากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะเป็นแผนภูมิแท่งหรือบาร์ชาร์ตอาจารย์เชื่อว่าน้องๆหลายคนอาจจะเคยเห็นแผนภูมิแท่งลักษณะเหล่านี้มาแล้ว แผนภูมิแท่งนะคะมีทั้งแบบแนวตั้ง แนวนอน แล้วก็มีที่แบบซ้อนทับกัน ซึ่งแผนภูมิแท่งแนวตั้งนะคะเราจะเรียกว่า vertical bar จะเป็นรูปด้านซ้ายมือที่อาจารย์ให้ไว้ รูปแท่งบาร์นะคะจะอยู่บนแกน x ส่วนแผนภูมิแท่งที่เป็นแนวนอนเราจะเรียกว่า horizontal bar แท่งบาร์เนี่ยจะอยู่บนแกน y นะคะ โดยแผนภูมิแท่งที่เป็นแนวตั้งและแนวนอนนี้นะคะ เรามักใช้แสดงการเปรียบเทียบข้อมูลใน2มิติ ซึ่งจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างกลุ่ม แล้วก็เป็นการแสดงปริมาณให้เห็นบนแท่งนะคะ ส่วนแผนภูมิแท่งที่เป็นแบบทับกันเราจะเรียกว่า stack bar น้องๆจะเห็นภาพด้านขวามือนะคะ มันจะเป็นรูปแท่งที่อยู่บนแกน x นะคะ หรือแกน y ก็ได้ แต่มันจะมีลักษณะแท่งที่เป็นสี่เหลี่ยมบอกสัดส่วนหรือองค์ประกอบนะคะของทั้งหมด
แยกให้เป็นประเภทหรือแยกกลุ่มออกมาให้เห็นชัดเจนค่ะ มาต่อกันที่กราฟเส้นหรือลายกราฟนะคะ น้องๆจะได้ฝึกสร้างกราฟเส้นทั้งแบบเส้นเดียวแล้วก็หลายเส้นซ้อนทับกัน อย่างภาพด้านซ้ายมือเป็นกราฟเส้นแบบเส้นเดียวหรือที่เราเรียกว่า Single Line Graph จะมีเส้นเดียวนะคะบนกราฟจะช่วยบอกแนวโน้มหรือเทรนด์นะคะการเพิ่มลดหรือการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลได้ค่ะสำหรับกราฟเส้นที่มีหลายเส้นซ้อนทับกันเราจะเรียกว่า multiple line graph ในลักษณะนี้จะช่วยเปรียบเทียบแนวโน้มของข้อมูลได้หลายข้อมูลมากขึ้นแต่ข้อมูลที่นำมาเปรียบเทียบนั้นจำเป็นต้องมีสเกลที่สามารถใช้แกนร่วมกันได้ค่ะ มาต่อกันที่แผนภูมิวงกลมหรือพายชาร์ตน้องๆหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับแผนภาพด้านซ้ายมือแผนภูมิลักษณะนี้จะช่วยแสดงสัดส่วนของกลุ่มของข้อมูลทั้งหมดภายในวงกลมแต่ในคอร์สนี้อาจารย์จะให้น้องๆได้ฝึกสร้างแผนภูมิวงกลมในลักษณะของโดนัทชาร์ตด้วยนะคะเป็นแผนภูมิวงกลมที่มีรูอยู่ภายในแผนภูมิลักษณะนี้ จะช่วยให้น้องๆได้เพิ่มข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการคำนวณสัดส่วนของข้อมูลเข้าไปด้วยค่ะ อาจารย์ไปต่อที่แผนภาพในลักษณะของแผนที่ในคอร์สนี้น้องๆจะได้ฝึกสร้างแผนที่แถบสีหรือ Colored Map เป็นแผนที่เชิงภูมิศาสตร์น้องๆนะคะจะได้ฝึกสร้างแผนที่ของประเทศต่างๆอย่างที่อาจารย์แสดงไว้ในรูปด้านซ้ายมือเป็นแผนที่ประเทศไทยซึ่งแผนที่ในลักษณะนี้นะคะจะแสดงถึงการกระจายของข้อมูลในเชิงพื้นที่ โดยใช้สีนะคะแสดงปริมาณต่างๆบนพื้นที่นั้น สุดท้ายค่ะน้องๆจะได้ฝึกสร้างแผนภาพการกระจาย Scatter Plot อย่างที่อาจารย์แสดงในแผนภาพด้านซ้ายมือจะเป็นกราฟที่มีจุดกระจายและก็แสดงการกระจายของข้อมูลให้เห็นชัดเจนซึ่งน้องๆสามารถใส่เทรนไลน์หรือเส้นแนวโน้มเพื่อดูความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลได้ด้วยค่ะ สำหรับแนวทางในการสร้างแผนภาพข้อมูลอาจารย์มีข้อแนะนำน้องๆ5ข้อค่ะสำหรับข้อแรกนะคะอาจารย์อยากให้น้องๆฝึกทำความเข้าใจข้อมูลที่จะนำมาใช้ให้ละเอียดดูประเภทของข้อมูลและจำนวนของข้อมูลว่ามีมากน้อยแค่ไหนค่ะข้อ2น้องๆต้องตั้งวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนตั้งคำถามที่ตนเองสนใจว่าต้องการตอบคำถามเรื่องอะไรค่ะ ข้อ3เลือกแผนภาพที่เหมาะสม นั่นคือต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ สามารถตอบคำถามที่ตนเองสนใจได้ และต้องพิจารณากลุ่มเป้าหมาย หรือผู้ชมผลงานของน้องๆด้วยนะคะ ข้อ4น้องๆต้องสร้างแผนภาพที่เข้าใจง่ายที่สุด เลือกใช้องค์ประกอบในแผนภาพที่สื่อความหมายที่ชัดเจน เช่นสีป้ายกำกับ หรือมาตราส่วนต่างๆ ก็ต้องชัดเจนนะคะ ข้อ5ค่ะ เมื่อน้องๆทำเสร็จแล้ว ลองให้กลุ่มเป้าหมายของน้องๆ ลองวิจารณ์หรือให้ฟีดแบ็กกลับมาดูค่ะ ถ้ามีส่วนไหนที่ต้องแก้ไข ก็ลองกลับมาทำซ้ำเท่านี้นะคะ แผนภาพที่น้องๆสร้างมาก็จะเป็นแผนภาพที่มีประโยชน์และมีประสิทธิภาพมากค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะอาจารย์ขอฝากข้อควรระวังในการสร้างแผนภาพน้องๆต้องระวังการนำเข้าข้อมูลที่มีอคติหรือไม่ถูกต้องเพราะอาจจะทำให้น้องๆได้แผนภาพที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสมผู้ชมอาจจะเกิดความเอ็นเอียงหรือสับสนได้ค่ะและในบางครั้งข้อความหลักหรือ Core Message ของน้องๆอาจจะสูญหายไปในการแปลผลด้วยค่ะ